ี๋ยวมารีวิวนะครับเอฟเฟกต์ Dynetto Factone นะครับเป็น Distortion นะครับก็มาดูสเปคกันเลยจะมี4ปุ่มนะครับปุ่มแรกเป็น Volume ปรับความดังเบานะครับปุ่ม2เป็นปุ่มปรับเบสนะครับเสียงทุ้มนะครับปุ่ม3เป็น Treble คือปรับเสียงแหลมปุ่มสุดท้ายFab ก็คือมันเกนมันคำว่า Dit หรือ Drive นะครับคือปรับความแตกมากแตกน้อยคือความแรงสัญญาณเดี๋ยวลองมาฟังตรงกลางๆก่อนนะครับใช้ซาวมาค่อนข้างเป็นหยาบๆแตกละเอียดนะครับก็เนื้อเสียงจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่เดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองลดแหลมลงนิดนึงนะครับแล้วลองฟังซาวที่ต่างไว้นิดนึงที่ได้ก็จะออกมาไม่เชิงว่าแหลมหายไปนะครับคือมันออกแนวทู่ๆเสียงมันทื่อๆขึ้นมากกว่านะครับอับๆลงแล้วก็ความดังของสัญญาณจะเบาลงนิดนึงแต่คราวนี้จะลองเพิ่มเบสขึ้นใหม่ทำให้ความแน่นมันเยอะขึ้นแล้วลองปรับแหลมมาที่เดิมครับเสียงที่ได้ก็จะดังขึ้นหยาบๆนะแต่มีเนื้อเสียงมากขึ้นก็ค่อนข้างใช้ได้แต่ก็ถ้าจะเอามาโซโล่แทนโอเวอร์ไดร์นี่มันก็ยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่มันเหมาะเอามาเป็นริทึมมากกว่าแต่คราวนี้จะลองลดแฟบลงบ้างครับเหลือน้อยๆหรือเกณฑ์ลองปิดน้อยๆแล้วลองปรับมาที่แฟบเหมือนเดิมเสียงที่จะออกมาแห้งๆเก่าๆนะครับแต่ก็ยังมีความแตกออกมาค่อนข้างแรงในระดับหนึ่งคือถ้าจะปรับซาวให้มันโบราณนี่คือต้องลดเบสลงนิดหน่อยนะครับแต่ซาวมันจะออกมาแตกแห้งคราวนี้ผมจะลองเร่งสัญญาณแฟบมาที่เดิมครับแล้วลองเพิ่มเบสเพิ่มแหลมขึ้นมาดูมากๆแล้วว่าจะเป็นซาวมันไหนก็จะแนววัยรุ่นครับคือหนาแล้วก็มีความแตกละเอียดมากแต่เอามาเป็นริทึมจะดีกว่าโซโล่